ตื่นนอนมาปุ๊บสิ่งแรกที่คุณทำคืออะไรแล้วก่อนจะหลับตาลงนอนล่ะสิ่งสุดท้ายที่คุณทำคืออะไรถ้าคำตอบของคุณคือการเล่นสมาร์ทโฟนแสดงว่าคุณก็เหมือนกับหลายๆคนในยุคดิจิทัลที่รับเอาสมาร์ทโฟนมาเป็นอวัยวะที่33ของร่างกายไปอย่างไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะเพราะเดี๋ยวนี้มองไปทางไหนก็มีแต่คนก้มหน้าจดจ้องจิ้มจอสี่เหลี่ยมจนแทบไม่สนใจคนรอบข้างแบบนี้แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเข้าข่ายโรคติดโทรศัพท์มือถือแล้วหรือยังและจะมีโทษอย่างไรเราไปฟังจากหมอแอมกันเลยคุณผู้ชมคะช่วงใกล้หมอชะลอวัยค่ะเราอยู่กับคุณหมอแอมคุณหมอตนุพลวิรุณหการุณสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีครับแป๊บนึงนะคะคุณหมอ อันนี้เป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับโรคชนิดหนึ่งวันนี้เราคุยเรื่องนี้เลยดีกว่าผมว่าโรคอะไรคะคุณหมอพอดีเนี่ยเพื่อนเขาส่งงานมาทางไลน์อะไรก็ไม่รู้ว่าโรคติดมือถือมีชื่อโรคนะครับโรคนี้จริงๆแล้วเนี่ยในปี 2010 นะครับองค์การวิจัยแห่งสหราชอาณาจักรนะครับที่อังกฤษนี่แหละวินิจฉัยแล้วก็บัญญัติศัพท์ขึ้นมาใหม่เขาเรียกโรคโนโมโฟเบียก็คือโรคที่คุณทุกจิกเป็นอยู่ตอนนี้โอ้แต่มันเป็นเรื่องงานทั้งนั้นเลยหมอแอมอะไรก็ไม่รู้เอาวางก่อนก็ได้มันเป็นยังไงคะ โนโมโฟเบียนี่ย่อมาจาก no mobile phone phobia นะครับ no mobile phone ตามทับศัพท์คือไม่มีโทรศัพท์โฟเบียคือความกลัวนะครับโรคนี้เป็นโรคหนึ่งที่ถูกบัญญัติอยู่ในโรคจิตเวชหนึ่งอย่างที่อยู่ในหัวข้อความวิตกกังวลโอ้ยแบบนี้จิ๊กก็เห็นคนเป็นโรคจิตแบบจิ๊กเยอะเลยสิคะเพราะไปไหนใครๆก็ติดมือถือทั้งนั้นเลยโรคโนโมโฟเบียนี้เนี่ยเป็นโรคที่มากับเจเนอเรชันใหม่นะครับโรคเหล่านี้เองเมื่อก่อนเราก็มีโฟเบียเช่นกลัวความสูงกลัวที่แคบกลัวนั่นกลัวนี่โรคโนโมโฟเบียคือสิ่งที่เดี๋ยวผมจะค่อยๆลิสต์แล้วดูซิว่าคุณจุกจิกเป็นหรือเปล่านะครับโรคโนโมโฟเบียเนี่ยมี definition หรือคำจำกัดความอยู่หลายส่วนเช่นกังวลเหลือเกินถ้ามือถือไม่อยู่ใกล้ตัวอันนี้เป็นนะครับหรือถ้ามือถืออยู่ในที่ที่ปลอดภัยก็จะกังวลว่ามันจะหายหรือเปล่าข้อที่หนึ่งสองกังวลและเครียดมากถ้าแบตจะหมดเป็นค่ะถ้าแบตใกล้จะหมดเนี่ยจะต้องหา power bank หรือที่ชาร์จทันทีไม่งั้นจะไม่เป็นอันกินอันนอนแน่นะครับสามเมื่อกี้เห็นแล้วเข้าหนึ่งอันเลยคือถ้ามีเมสเซจเข้ามาไม่ว่าจะทำงานหรือจะต้องหยุดแล้วก็ตอบแล้วก็อ่านเดินอยู่ก็หยุดเข้าข้างทางแล้วก็อ่านในยุโรปมีบางประเทศที่มีทางเดินอยู่ระหว่างคนอ่านมือถือกับคนไม่อ่านเพราะคนกลุ่มนี้ไปทำให้เขารำคาญคุณไปเดินหยุดอ่านเดินหยุดอ่านขับรถก็ยังอ่านด้วยซึ่งเป็นสิ่งอันตรายนะครับนี่3ข้อ4ถ้าอยู่ในที่ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi เช็คอะไรไม่ได้เลยจะรู้สึกวิตกกังวลมากใช่ที่เหลือก็เหมือนกันนะมีหลายอย่างเลยเช่นตื่นมาตอนเช้าสิ่งแรกแทนที่จะลุกขึ้นมาออกกำลังกายพูดคุยกับคนข้างตัวคุยกับลูกคุยกับสามีคุยกับภรรยาหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งแรกที่ทำคือหยิบมือถือขึ้นมาอย่างแรกหนักกว่านั้นนี่เขาเรียก severe nomophobia คือตื่นมากลางคืนมาฉี่แล้วลุกไปหยิบโทรศัพท์มากดดูอันนี้ยังไม่ถึงขั้นลุกขึ้นมาแบบรู้สึกมีความรู้สึกสลืมสลือตื่นขึ้นมาเมื่อกี้ Facebook ที่โพสต์ไว้มีคนกดไลค์ยังก็หยิบขึ้นมาดูตอนกลางคืนไม่ได้นะอันตรายสุดๆนะครับ4แล้ว5แล้ว6แล้วโอ้ยให้ผมเล่านะมีอยู่เยอะมากต้องชาร์จโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัวตลอดใช้เมื่อไหร่แบตหมดไม่ได้กลุ่มนี้ทั้งหมดนี่เรียกโรคจิตอย่างหนึ่งเดี๋ยวกันนะคะหมอแอมระหว่างโรคจิตกับความจำเป็นถ้าบางคนบอกว่าคุณหมอแอมนี่มันเป็นความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องติดต่อในทีมงานทั้งนั้นแบบนี้แหละค่ะอันนี้เขาเรียก excuse หรือข้อแก้ตัวนะครับพอจะมีการลงไปดูได้ว่าให้ผมแบบอลุ่มอล่วยหน่อยเขาเรียกการใช้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราไม่ว่ากันเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยการติดต่องานการสั่งการคุยโทรศัพท์การใช้ไลน์การใช้โซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวไปแล้วแต่ผมค่อนข้างจะพูดเรื่องนี้บ่อยแล้ววันนี้เอากลับมาพูดอีกนะครับว่าเราต้องใช้มันอย่างในจุดที่พอดีนะครับถ้าเราใช้ช่วง day time เช่น operation time คือช่วง8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นไม่ว่ากันเจ้านายจะสั่งลูกน้องจะรับคำสั่งลูกน้องจะรีพอร์ตมาแต่หลังช่วงเวลาราชการแล้วไม่ควรข้อที่1เลยคือหลังเวลาราชการแล้วมีบางประเทศลองไปเซิร์ชดูนะครับถือเป็นกฎหมายที่ผิดถ้าเมื่อไหร่นายจ้างสั่งงานลูกน้องนอกเวลาราชการหรือกลางค่ำกลางคืนส่งไลน์ไปอย่างนี้ผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวหัวหน้าและตัวลูกน้องหัวหน้าก็ต้องไปสั่งการเพราะเดี๋ยวนี้เองเวลาเราสั่งทางโซเชียลมีเดียเนี่ยสั่งไปเนี่ยเกิดโรคใหม่อันนี้ยังไม่มีการจำกัดแต่หมอนับจากการวิจัยในคนไข้หมอนะครับมีอีกโรคหนึ่งคือโรคเปิดขึ้นมาส่งไปเสร็จแล้วได้ขึ้น read คืออ่านแต่ไม่ตอบ
เราจะโกรธเขา แล้วไม่ตอบอ่ะ โอ้นี่เป็นโรคที่เจอบ่อยนะคือส่งไปเสร็จทำไมไม่ตอบ ค่ะ นะครับโทรไปไม่รับยังไม่โกรธเท่าส่งไปแล้วรีบแต่ไม่ตอบนี่ข้อที่หนึ่งนี่เจอบ่อยมากนี่เขาเรียกเป็นโรคจิตบ้าอยู่คนเดียว ค่ะ คือส่งไปเสร็จเขาอาจจะยุ่งอยู่ไม่ว่างอยู่ขับรถอยู่ไม่ได้ ค่ะ ถ้าเกินชั่วโมงนึงแล้วไม่ตอบนี่แสดงว่าทะเลาะกันแน่หรือเฮ้ยอย่างนี้นี่มันไม่ถูกต้องแล้ว ค่ะ นะครับและมีการวิจัยเพิ่มเติมว่าแต่ละวันนี้เนี่ยในสหราชอาณาจักรเนี่ยโรคพวกนี้เองหรือคนโดยเฉลี่ยเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาดูวันหนึ่ง35 ครั้งเป็นอย่างต่ำ โอ้โหวันหนึ่งมี 24 ชั่วโมงแต่หยิบมา 35 ครั้ง โดยเฉพาะเวลายืนรอเวลาเข้าห้องน้ำเวลาทำธุระหรืออะไรก็ตามทำให้คนในปัจจุบันนี้อยู่ในภาวะที่ไม่เหมือนคนโบราณคือรอไม่เป็น ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่รออยู่แล้วโทรศัพท์ใช้ไม่ได้จะเริ่มหงุดหงิดกระโวยวายเริ่มบ่นเริ่มด่าแต่ถ้ามีมือถือเหมือนเด็กโยนให้แล้วหยุดเงียบทันทีเหมือนใส่จุกนมให้แล้วเงียบนะครับแล้วเราก็ไปทำกับลูกๆเราด้วยว่าถ้าเมื่อไหร่ร้องเอา iPad ไปเล่น เอา iPhone ไปเล่น ค่ะ ผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเริ่มถูกกลืนไปกับกระแสแล้วโดนมันดูดเข้าไป ค่ะ ผมเองก็เป็นนะก่อนจะมาคุยเรื่องนี้ก่อนจะวิจัยเรื่องนี้เองเนี่ยหมอเป็นคนที่ทำงานแล้วก็สั่งการและทำทุกอย่างและติดโทรศัพท์มาก ค่ะ นะต้องดูใครเป็นยังไงบ้าง จนเราใช้ชีวิตอยู่กับคนที่อยู่ตรงหน้าเราน้อยมาก โอ้ยแล้ว แต่เราใช้โลกของเราอยู่ในนั้นนะคือโลกจริง ค่ะ ๆเนี่ยคือโลกปลอม ค่ะ ๆโลกปลอมคือเราไปเห็นบ่อยครั้งนั่งกินข้าวกันพ่อแม่ลูกคือ เมื่อไหร่พ่อหยิบ ค่ะ คุยงานอาจจะคุยงานก็ได้แม่หยิบ เมื่อลูกอยู่คนเดียวลูกต้องหยิบ เพราะไม่ ก็ งั้น ไม่รู้ ไม่มีใคร ทำอะไร คุยด้วย ค่ะ กินข้าวกันเสร็จไปกลับบ้านไม่ได้คุยกันสักคำนะ อืม นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่น่ากลัว เอ๊ะแล้วแบบนี้ในเมื่อเรารู้ปัญหาแล้ว อืม เราจะแก้ปัญหายังไงได้บ้างคะ เอาปัญหาว่าสร้างอะไรได้บ้างก่อนนะครับ ค่ะ ไม่ใช่แค่โรคจิตนะครับการใช้โทรศัพท์มือถือหรือ iPad หรือ iPhone หรือโซเชียลมีเดียหรือคอมพิวเตอร์เยอะๆเนี่ยไล่ไปเลยตั้งแต่เรื่องนิ้วล็อกเพราะกดทั้งวันนะครับซีสปายหรือกระดูกส่วนคอบ่าไหล่ตึงเพราะต้องก้มลงมาอยู่ในท่านี้ ยกเว้นคุณอ่านท่านี้ มันก็ไม่มีใครอ่าน คุณอ่านหนังสือท่านี้ได้ ค่ะ เมื่อก่อนอ่านหนังสือพิมพ์อย่างมากกับวันหนึ่งฉบับ2 ฉบับแล้วก็เลิกเดี๋ยวนี้อยู่อย่างนี้ตลอด ค่ะ ทำให้เปอร์เซ็นต์หรือว่าอัตราการผ่าตัดโรคกระดูกต้นคอสูงมาก อืม และมี ค่ะ อาการชาปลายนิ้วนี่คืออาการเริ่มต้น ค่ะ ปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดหัวไมเกรน ชามานิ้วนี่คุณเสร็จแน่ คุณต้องหยุดเล่นนะครับ ค่ะ สองหมอเคยพูดไปแล้ว1 ตอนเนาะเรื่องแสงบลูไลท์หรือแสงที่ออกมาจากโทรศัพท์ ค่ะ ทำให้สายตาเราบอดก่อนวัยอันควร โอ้ ยิ่งเฉพาะพวกที่เล่นมาทั้งวันพอกลางคืนปิดไฟปุ๊บหยิบขึ้นมาเล่นแล้วแสงทั้งหมดวิ่งเข้าตาตลอด ถ้าจะเล่นเปิดไฟเลย ไอ้บลูไลท์นี่อันตรายนะคะ ใช่ครับ เปิดไฟเลยแล้วก็เอามาเล่น อย่างแว่น ค่ะ หมออย่างนี้เนี่ยเป็นแว่นตัดแสงบลูไลท์ ค่ะ หมอเคยบอกไปแล้วเล่าให้ประชาชนฟังไปแล้วในตอนต่างๆ ที่ผ่านมาว่าต้องระวังนะครับ ค่ะ ในเมืองนอกเองเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กๆ เรียนผ่าน iPhone ค่ะ เรียนผ่าน iPad เขาเรียกเรียนผ่านแท็บเล็ตทำให้ตัวเลขของโรค Age Macular Degeneration หรือโรคตาบอดก่อนวัยสูงขึ้นมาเป็นประวัติการณ์จนหลายอย่างดีนะเมืองไทยยังใช้กระดานดำอยู่ ค่ะ เปอร์เซ็นต์เด็กที่ใส่แว่นก็ยังน้อยอยู่ อืม นะครับยังมีภาวะอีกเยอะเลยทีเดียวที่เกิดขึ้นมาจากโรคโนโมโฟเบียเนี่ย โอ้ค่ะ แล้วแบบนี้เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าปรับนิสัยยังไงได้บ้างคะ ในกระบวนการแก้ไขและกระบวนการเกิดโรคผมว่าอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าเรามาต่อกันอีกทีเพราะหมอคิดขึ้นมาหลายอย่างในหัวเลยเนี่ยที่อยากจะสื่อกับคนไข้เนี่ยหรือว่าผู้ชมทางบ้านว่ามีอะไรในการป้องกันบ้างนะครับ ได้ค่ะ คุณผู้ชมคะอาทิตย์หน้าอย่าลืมติดตามนะคะ คุณหมอแอมจะมาพูดถึงเรื่องของโนโมโฟเบียวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณหมอแอมมากนะ ครั คะ บ ขอบคุณค่ะ ในเรื่องโนโมโฟเบียเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องใหญ่นะครับถ้าเรามองเป็นเรื่องเล็กหลายๆ คนก็คิดว่ามันไม่เป็นไรนะครับทำไมในประเทศยุโรปก็ถึงตั้งขึ้นมาเป็นโรคชนิดหนึ่งในกลุ่มจิตเวชกลุ่มกังวล กลุ่มวิตก เพราะเขาน่าจะเข้าใจและมองไปไกลขึ้นว่า นี่คือภาวะที่เจริญเติบโตไปสู่การเกิดโรคอื่นๆ สนับสนุนโดย BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ